วันนี้พาทุกคนมาแชร์วิธีการตรวจสอบการตอกเข็มกันนะครับเริ่มตั้งแต่เรื่องของเสาเข็มนะครับเรื่องของการวางหมุดผังนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของการตอกเข็มให้ได้ระยะโบรเคาท์นะครับเดี๋ยวพามาดูว่าทางผมมีวิธีการในการตรวจสอบเบื้องต้นอย่างไรนะครับยากๆให้วิศวกรเขาทำนะครับเดี๋ยวเราเอาแค่เบื้องต้นไปดูกันก่อนแล้วก็เพื่อนๆกำลังตอกเข็มอยู่ก็ลองเอาไปตรวจสอบของตัวเองได้นะครับผมไปครับไปรับชมกันใครสนใจเราสร้างโกดังโรงงานนะโทรมาได้เลยครับหรือที่บ้าน0 1 7 0 5 2 1 3 2หรือทางบัญชีและแอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับผมไปรับชมกันเริ่มต้นเลยก็คือเราต้องเอาแบบที่วิศวกรเขียนเอาไว้ว่าเข็มที่จะทำการตอกเนี่ยเป็นอย่างไรนะซึ่งวิธีการดูเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานโกดังโรงงานมันจะเป็น2ส่วนที่1คือเข็มที่ตอกสำหรับรับเสากับส่วนที่2คือเข็มที่ตอกสำหรับรับงานพื้นเราจะทำการนับจำนวนนะครับว่าในแบบเนี่ยมีทั้งหมดกี่หมุดกี่ต้นแล้วก็มาเดินดูของจริงกันเลยว่าเรามีจำนวนหมุดตรงกับในแบบหรือไม่หลังจากนั้นก็ลองเอาตลับเมตรมาแทงวัดดูซะหน่อยว่าระยะของตัวหมุดเนี่ยที่กำหนดไว้ตรงกับที่ในแบบเขียนไว้หรือเปล่าต่อมาดูเรื่องของสเปคเข็มกันนะครับซึ่งต้องดูในแบบให้ละเอียดเลยว่าในแบบของเราเนี่ยแต่ละตำแหน่งเราใช้เข็มขนาดเท่าไหร่อย่างเช่นหนังนี้เนี่ยเรากำหนดเป็นขนาด I22 เท่ากันทุกจุดและการทำงานเราระบุไว้อยู่แล้วว่าต้องเป็นเข็มมก.นะครับซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าตกลงกับผู้รับเหมานะมีมก.หรือไม่มีมก.เนี่ยลองไปคุยกันดูแล้วทุกท่านก็ลองเดินดูสภาพเข็มโดยทั่วไปนะว่ามันจะต้องไม่แตกไม่หักนะครับซึ่งอันนี้โดยส่วนใหญ่คนตอกเข็มเขาจะดูให้เราด้วยอยู่แล้วส่วนสุดท้ายที่ทะเลาะกันบ่อยๆเลยก็คือเรื่องของความลึกของเข็มหรือความยาวของเข็มที่เราใช้ในการตอกในแต่ละต้นในแต่ละจุดนะครับซึ่งตรงนี้ผมแนะนำว่าทุกท่านต้องไปดูในแบบและเคลียร์กับผู้รับเหมาให้ดีว่าไซต์งานหรืองานที่เรากำลังทำเนี่ยตัวเนี้ยกำหนดอยู่อย่างไรยกตัวอย่างเช่นบางที่เขาก็จะกำหนดเลยว่าความลึกของเข็มตรงเนี้ยอยู่ที่11 เมตร 22 เมตรอันนั้นก็คือวิศวกรเขาอาจจะไปทำการเทสดินมาแล้วหรือคำนวณเรื่องแรงเสียดทานมาแล้วแต่อย่างถ้าหลังเนี้ยของผมเนี่ยระบุโดยการกำหนดว่าเราต้องใช้เข็มให้ได้20 ตันพายก็คือพูดง่ายว่า20 ตันเนี่ยต่อต้นนะน้ำหนักในการรับของตัวเข็มซึ่งน้ำหนัก20 ตันต่อต้นเนี่ยมันจะถูกแปลงออกมาเป็นเรื่องของน้ำหนักตุ้มแล้วก็ระยะยกประกอบกับเขาเรียกว่าการกระแทก10 ครั้งสุดท้ายเนี่ยเข็มจะต้องกดลงไปไม่เกินกี่เซนติเมตรซึ่งนั่นความหมายคือเข็มเนี่ยสามารถต้านแรงที่20 ตันพายได้แล้วส่วนเรื่องของการเช็ค last 10 bow หรือ10 ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ให้เป็นหน้าที่ของทีมตอกเข็มเขาเป็นหน้าที่ของวิศวกรนะครับเราอาจจะไปลองสุ่มๆดูบ้างก็ได้เพราะว่าเขาจะมีการขีดเส้นเอาไว้อยู่ส่วนกรณีที่ถ้าเข็มของเราเนี่ยมันยาวเกินจนต้องมีการเชื่อมต่อนะครับกระบวนการเชื่อมต่อก็ค่อนข้างสำคัญเราอาจจะต้องดูเรื่องของไฟให้มันนิ่งเพื่อให้เชื่อมออกมาได้สวยแล้วก็ทีมต่อเข็มนะครับเขาก็ต้องทำการเชื่อมให้ได้แนวที่สวยงามภาพรวมถ้าเราดูครบทั้งหมดนี้นะครับผมว่า 90% เนี่ยทุกท่านได้งานเข็มที่ค่อนข้างสมบูรณ์ตามแบบที่วิศวกรกำหนดแล้วนะครับในส่วนอื่นๆที่เป็นเทคนิคที่เป็นด้านของเชิงวิศวกรรมก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโฟร์แมนของวิศวกรนะครับที่เขามาที่เราให้เขาทำไปดูแลกันเองต่อนะครับนี่คือขั้นตอนการตรวจสอบเรื่องของเข็มนะครับของทางเรานะครับไงก็ลองใช้ไปเป็นไอเดียในการตรวจสอบได้นะครับผมส่วนใครมีคำแนะนำหรือข้อติชมอะไรก็ทักมาใต้คลิปได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมใครสนใจเราสร้างโกดังโรงงานโทรมาได้หรือที่บ้าน0 1 7 0 5 2 1 3 2ทำมาที่ไหนจำได้ลิงก์นี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ